ดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดเครื่องเงินนะคะด้วยแปรงสีฟันนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องเงินที่มันเก็บไว้นานแล้วมันดำมากเลยนะคะนี่ก็เอามาขัดนะคะก็เนี่ยค่ะแปรงยาสีฟันนะคะใส่เนี่ยค่ะแล้วก็น้ำนิดเดียวนะคะนิดหน่อยค่ะแล้วก็ขัดไปเอาแปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วนะคะเอามาขัดนะคะตอนนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนแรกเนาะว่ามันดำขนาดไหนเดี๋ยวอันต่อไปนะคะมันผัดสะใจมากเลยอ่ะตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะขัดไปเรื่อยๆนะคะก็แบบใสเลยอ่ะแบบว่าขาวเลยอ่ะค่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ดีกว่าโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูไอ้แหวนตัวนี้นะคะเห็นไหมมันเป็นดำมากเลยอ่ะอันนี้ด้วยนะคะแม้เราเก็บไว้นานๆมันจะดำให้ดูในมือดีกว่านะคะว่ามันจะดำขนาดไหนดำนะนะคะอันนี้ก็ดำนะคะเนี่ยเห็นไหมดำนะคะทั้งสองอันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขัดนะคะแล้วมาดูกันว่ามันออกมาขาวไหมขัดเลยเนี่ยค่ะจุ่มๆยาสีฟันมานะคะแล้วก็มาขัดก็เอาไปล้างน้ำออกค่ะขัดแป๊บนึงก่อนแล้วก็ให้เขาโดนตัวยาสีฟันนะคะสักครู่นึงสักพักนึงนะคะก็จะทำปฏิกิริยาเขาก็จะขาวขึ้นมานะคะไอตัวนี้นี่แหวนตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเงินหรือเปล่านะคะอันนี้เรามาลองขัดดูแต่ตัวนี้เป็นเงินวันนี้มีเวลาว่างๆนะคะก็เลยมาลองทำดูนะคะแต่ตัวนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะขาวขึ้นไหมเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาใช่เงินหรือเปล่าซื้อมาก็เขาไม่ได้ระบุมานะคะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ใช่นะคะเงินเป็นเงินเขาขาวขึ้นแล้วจะขัดไอ้ตัวอื่นด้วยนะคะแล้วก็มีที่เป็นเงินด้วยอันนี้ก็เป็นเงินนะคะเห็นไหมเขาจะออกเหลืองๆหน่อยจะลองขัดดูนะคะจะดีขึ้นไหมแต่อันนี้ก็เป็นเงินนะคะThank you.
จะมาดูตัวไส้ข้าวมันกันนะคะที่ผัดอันแรกหมูขาวเลยอ่ะขาวเลยจริงๆแต่ตอนแรกอะดำมากเลยอันนี้แต่อันนี้ไม่ได้ให้ดูตอนแรกเนาะแต่ตอนแรกเขาดำมากเลยนะคะอันนี้นี่ออกมาใส่เลยวิ้งเลยก็คือตัวสร้อยตัวเนี้ยดำพอๆกันกับแหวนเลยอ่ะแล้วเราก็มาขัดแล้วตอนนี้ก็ขาวแล้วอ่ะอัศจรรย์มากแล้วก็ต่อมานะคะเดี๋ยวจะมาดูวงนี้แต่วงนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันใช่เงินหรือเปล่าแต่เขาก็ขาวขึ้นนะคะขาวขึ้นเลยแสดงว่าน่าจะใช่เงินนะคะแต่ไม่ได้ขาวแบบขาวโบว์แต่ขาวขึ้นอยู่นะคะเห็นไหมตอนแรกดำนะตอนนี้ขาวแล้วนะคะดูหน้าใสขึ้นมากเลยเทรนขาวขึ้นนะคะ1เชดก็ใส่ได้แล้วนะคะอย่างนี้ก็ดูไม่ดำไม่น่าเกลียดแล้วโอเคก็ลองไปทำกันดูนะคะก็ใช้แค่ยาสีฟันนะคะแล้วก็เครื่องเงินที่เรามีอ่ะที่มันแบบดำๆนะคะเอามาขัดแล้วมันก็จะใส่ได้มันก็จะดูใหม่อีกครั้งนึงนะคะก็ลองทำกันดูนะคะเดี๋ยวนุ่นจะทำที่เหลือเนาะก็แค่นี้ก่อนนะคะถ้าเป็นประโยชน์หรือใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย